วันนี้ผมจะมาสาธิตการสั่งปิดเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าผ่าน Google Assistant ในโปรเจกต์ของ NewBlink นะครับโอเค Google Switch on light Switching on light. Hey Google Switch on LED Switching on LED. Okay Google Switch off LED Switching off LED. Okay Google Turn off light Switching off light. สวัสดีครับพบกับผมในช่องจัก DIY นะครับพอดีว่ามีน้องคนหนึ่งทักมาหาผมในเพจ Facebook นะครับว่าช่วยสอนปิดเปิดไฟด้วยเสียง Google Assistant ได้ไหมพอดีเขียนโค้ดเสร็จแล้วเหลือแค่เชื่อมต่อกับแอป Assistant ที่ยังทำไม่ได้วันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปแนะนำการใช้งานให้ดูกันซึ่งคลิปที่ผมจะทำในวันนี้ผมจะพัฒนาต่อยอดจากโปรเจกต์ที่ผมได้ทำในคลิปที่แล้วสามารถกดเข้าไปดูตามลิงก์ที่มุมขวาบนนะครับก่อนอื่นเราจะต้องทราบก่อนนะครับว่าเราจะสั่งงาน LED แต่ละดวงได้อย่างไรจากโปรเจกต์นี้เราจะสามารถสั่งงานปิดเปิดหลอด LED ได้2วิธีนะครับวิธีแรกคือการตั้งเวลาปิดเปิดซึ่งผมได้อธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับวิธีที่2คือการกดไปที่บัตทอนของ LED 1 หรือบัตทอนของ LED 2 เพื่อสั่งปิดเปิดหลอด LED ซึ่งจากวิธีที่2นี้จะเห็นว่าการสั่งงานให้หลอด LED ติดดับนั้นคือการเปลี่ยนค่าของ Virtual Pin V0 และ V1 เมื่อค่าของ Virtual Pin เป็น1 LED จะติดหรือ On และถ้าค่าของ Virtual Pin เป็น0 LED จะดับหรือ Off นะครับค่าของ Virtual Pin V0 จะเอาไว้สำหรับสั่งงาน LED 1 ส่วนค่าของ Virtual Pin V1 จะเอาไว้สำหรับสั่งงาน LED 2 นะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้คือสิ่งสำคัญในการที่เราจะเอาไปตั้งค่าให้เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Google Assistant นะครับทีนี้ผมจะพาไปดูข้อมูลในหน้าเว็บของ Blink ในส่วนของ Blink Cloud HTTPS API สักนิดนึงนะครับตรงนี้คือส่วนที่ทาง Blink เขาอนุญาตให้เราเชื่อมต่อกับ Blink Server โดยการใช้ API ซึ่งก็มีให้เลือกใช้งานอยู่หลายอย่างนะครับแต่สิ่งที่จำเป็นสำหรับเราในการสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Google Assistant ก็คือการอัปเดต Data Stream Value ตัวนี้นะครับเมื่อคลิกเข้ามาก็จะเห็น URL สำหรับการทำ Web Request เพื่ออัปเดตหรือเปลี่ยนค่าของ Data Stream ซึ่งก็คือ Virtual Pin V0 และ V1 ในโปรเจกต์ของเรานั่นเองนะครับในรูปแบบของการส่งข้อมูลนี้จะสังเกตเห็นว่าบางส่วนจะมีวงเล็บปีกกาครอบเอาไว้นั่นก็คือส่วนที่เราต้องแก้ไขให้เป็นข้อมูลโปรเจกต์ของเราตามนี้นะครับส่วนแรกคือ Server Address ตรงนี้เราควรจะใส่เป็น blink.cloud นะครับแต่จากการที่ผมทดลองก็พบปัญหาว่าไม่สามารถเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ได้ก็เลยไปหาข้อมูลที่ผู้ใช้คนอื่นๆเจอเหมือนกันสรุปว่าเราต้องใส่ region หรือภูมิภาคของเซิร์ฟเวอร์ที่เราใช้งานด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่5 region ได้แก่ Frankfurtลอนดอน นิวยอร์ก สิงคโปร์ และก็บังกาลอนะครับในส่วนของประเทศไทยเราก็จะเลือก region เป็นสิงคโปร์นะครับเพราะฉะนั้น server address ของเราก็จะเป็น sgp1.blink.cloud แบบนี้นะครับต่อไปคือโทเค็นข้อมูลตรงนี้ก็จะได้มาจากการเข้าไปที่หน้าเว็บของ blink.cloud แล้วก็ล็อกอินเข้าไปด้วยบัญชีที่เราสมัครใช้งานไว้กับทาง Blink นะครับที่เมนูตรงนี้จะเห็นว่ามี My Device นะครับก็ให้กดเข้าไปที่อุปกรณ์ที่เราต้องการที่จะสั่งงานจากนั้นให้คลิกไปที่เมนู Device Info ในส่วนของ Firmware Configuration ตรงนี้จะเห็นว่ามีโทเค็นอยู่ก็ให้ Copy โทเค็นในบรรทัดสุดท้ายออกมาผมขอเอาไปวางใน Notepad ก่อนเพื่อที่จะเอาไปวางในช่อง URL ที่จะส่งนะครับส่วนต่อไปคือ Pin ก็คือ Virtual Pin ที่เราต้องการอัปเดตค่าซึ่งในโปรเจกต์ของผมก็คือ V0 หรือ V1 ผมเลือก V0 เพื่อที่จะสั่งงาน LED 1 ก่อนแล้วกันนะครับส่วนสุดท้ายคือ Value ก็คือค่าที่เราต้องการเซตให้กับพินที่เราใส่ไปซึ่งในโปรเจกต์ตัวอย่างก็จะต้องใส่ค่า0หรือ1สมมุติว่าผมจะสั่ง LED 1 ให้ติดผมก็ต้องใส่เลข1เข้าไปแบบนี้นะครับเมื่อได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วผมแนะนำว่าให้ทดลองส่งการ Request ผ่านหน้าเว็บก่อนนะครับเพื่อเป็นการตรวจสอบว่า URL ที่เราจะทำเว็บ Request นั้นถูกต้องหรือเปล่าซึ่งก็สามารถทำได้โดยการ Request ผ่านช่อง URL ของหน้าเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยถ้าข้อมูลทุกอย่างถูกต้องเราจะสามารถสั่งงาน LED ให้ติดดับได้ขึ้นอยู่กับค่าของ Virtual Pin ที่เราใส่เข้าไปนะครับที่บอร์ดของผมตอนนี้จะเห็นว่า LED ทั้ง2ดวงนั้นดับอยู่ผมจะลองส่งคำสั่งให้ LED 1 ติดนะครับผมก็ Copy URL ที่สร้างไว้ใน Notepad เมื่อสักครู่นี้มาวางในช่อง URL ของหน้าเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็กด Enter นะครับจะเห็นว่าตอนนี้ LED ติดขึ้นมาแล้วและสถานะของ LED 1 ในแอป Blink ก็อัปเดตเป็น On ด้วยนะครับจากนั้นผมลองเปลี่ยนค่าเป็น0และกด Enter
LED ก็จะดับไปนะครับผมทดลองสั่งงาน LED 2 ดูนะครับก็สามารถสั่งงานได้เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็สรุปว่า URL ของเราที่เอาไปทำเว็บ Request นั้นถูกต้องแล้วนะครับต่อไปผมก็จะเอา URL ไปทำเว็บ Request เพื่อสั่งงาน LED ผ่านทางบริการของ IFTTT นะครับ IFTTT ย่อมาจาก if this then that แปลว่าถ้านี่แล้วนั่นคือถ้าเกิดเหตุการณ์ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้แล้วจะทำให้เกิดอีกเหตุการณ์หนึ่งตามมาประมาณนี้นะครับการใช้งานก็ให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้วเข้าไปที่ ifttt.com หรือจะดาวน์โหลดแอปในมือถือมาใช้งานก็เข้าไปที่ Play Store หรือ App Store แล้วค้นหาคำว่า IFTTT ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ตัวอย่างนี้ผมจะทำผ่านหน้าเว็บนะครับวิธีการอาจแตกต่างจากในแอปบ้างแต่ก็ไม่น่าจะเยอะมากนะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็คลิกที่คำว่า Loginจากนั้นเลื่อนลงมาแล้วเลือก Continue with Apple Google or Facebook นะครับแล้วก็เลือก Continue with Google นะครับจากนั้นก็ให้เลือกบัญชี Google ของเราที่จะใช้สำหรับทำ Google Assistant นะครับเมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วให้เลือกไปที่ Create นะครับตรงนี้เขาจะบอกว่าเราสามารถมีได้5 Applet นะครับจากนั้นก็ให้คลิก Add ตรงช่อง if this ตรงนี้เราจะเข้ามาเลือกเงื่อนไขนะครับในโปรเจกต์ของเราคือคำสั่งด้วยเสียงผ่าน Google Assistant เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเลือกเป็น Google Assistant นะครับก็ให้พิมพ์ที่ช่องค้นหาได้เลยนะครับจากนั้นก็คลิกไปที่ Google Assistant นะครับตรงนี้เขาจะมีให้เลือกทั้งหมด3ตัวก็ให้เลือกไปที่ตัวเลือก say a simple phrase นะครับก็คือจะให้รับคำสั่งด้วยประโยคง่ายๆประมาณนี้นะครับตรงนี้เราก็จะใส่เงื่อนไขเข้าไปว่าจะให้ IFTTT ตอบรับประโยคที่พูดว่าอะไรนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถใส่ประโยคที่เป็นเงื่อนไขได้ถึง3ตัวเลยนะครับ Applet นี้ผมจะสร้างคำสั่งสำหรับสั่งงาน LED 1 on แต่ผมจะไม่ใช้คำว่า LED 1 แทน LED 1 นะครับพอเวลาเราพูดสั่งงานด้วยเสียงเท่าที่ผมลองดูถ้าพูดตัวเลขแบบสำเนียงไม่ชัดจริงๆ Google Assistant เขาจะตรวจจับไม่ได้นะครับอย่างเช่นเลข2ผมพูดคำว่า TWO Google Assistant ก็ฟังเป็น to ที่เป็น TO หรือ to ที่เป็น TWO นะครับตัวอย่างนี้ผมเลยจะหลีกเลี่ยงการพูดตัวเลขนะครับผมขอใช้คำว่า light แทน LED 1 และใช้คำว่า LED แทน LED 2 ก็แล้วกันนะครับซึ่งจากตรงนี้ในการสั่งให้ LED 1 on ผมก็จะใส่เงื่อนไขไว้ทั้ง3ประโยคเลยนะครับประโยคแรกผมจะพูดว่า switch on light ประโยคที่2ผมจะพูดว่า turn on lightและประโยคที่3ผมจะพูดว่า light on นะครับเท่ากับว่าในการสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Google Assistant เนี่ยผมสามารถพูดได้ทั้ง3แบบเลยนะครับระบบก็จะรับคำสั่งและทำงานให้เราได้เหมือนกันนะครับต่อไปตรงช่อง What do you want the assistant to say in response ก็คือถ้าระบบรับคำสั่งของเราไปแล้วเราต้องการให้ตอบกลับว่าอย่างไรนั่นเองนะครับตรงนี้ผมก็จะให้ Google Assistant ตอบกลับว่า switching on light แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็คลิก Create Trigger นะครับต่อไปก็ให้กด Add ตรงช่อง then that นะครับตรงนี้เราจะต้องเลือกบริการที่เราต้องการให้เกิดขึ้นหลังจากที่ Google Assistant รับคำสั่งด้วยเสียงจาก if this ที่สร้างไปเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งในโปรเจกต์นี้เราจะทำเว็บ Request เพื่อส่งคำสั่งไปเปิดหรือปิดหลอด LED นะครับตรงนี้เราก็จะใช้เว็บ Hook นะครับก็ให้พิมพ์ค้นหาแล้วคลิกเลือกเว็บ Hook นะครับจากนั้นก็คลิกเลือกที่ make a web request นะครับตรงช่อง URL ก็จะต้องนำ URL ที่เคยทดสอบกับเว็บเบราว์เซอร์เพื่อสั่งงาน LED 1 on มาวางนะครับผมก็ไป Copy จาก Notepad ที่ผมได้สร้างไว้มาวางนะครับการสั่งงาน LED 1 on ก็จะเป็น V0 เท่ากับ 1 แบบนี้นะครับจากนั้นก็เลื่อนลงมาแล้วกด Create Action นะครับจากนั้นก็กด Continue แล้วก็ Finish นะครับตอนนี้เราก็จะได้ Applet ตัวแรกออกมาแล้วคือการสั่ง LED 1 on ด้วยการพูดประโยคที่ว่า Switch on light หรือ Turn on light หรือLight on นะครับจากนั้นผมต้องสร้างอีก3ตัวคือคำสั่งสำหรับสั่งงาน LED 1 off LED 2 on และ LED 2 off นั่นเองนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการล็อกเอาท์และปิดหน้าเว็บของ IFTTT ไปได้เลยนะครับต่อไปเราจะมาทดสอบการสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Google Assistant ไปดูกันเลยครับโอเค Google Switch on light Switching on light. Hey Google Switch on LED Switching on LED. Okay Google Switch off LED Switching off LED. Okay Google Turn off light Switching off light. ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องที่ทักมาถามและเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจที่จะทำโปรเจกต์สั่งงานด้วยเสียงผ่าน Google Assistant นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ